ขอต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่การเดินทางของชนีและฝาชีจากนครชิคาโกสู่เทนเนสซีขณะนี้ได้มีพายุหิมะตกคักตกเรือตกโพตกคักแทนอ Please fasten your seat belt Thank you It's very windy outside the wind is very strong if look through the window you will see the กังหันลมมุนติวสภาพอากาศแย่มากนะคะในการที่วิ่งฝ่าพายุหิมะคือข้างๆแทบไม่เห็นอะไรเลยนี่นะคือเห็นข้างทางได้แค่นี้นอกนั้นก็จะเป็นแบบว่าเป็นละอองมองด้วยตาเปล่าก็ไม่ค่อยเห็นต้องขับรถระวังจะเห็นได้เลยว่าลมเนี่ยพัดตลอดคือน่ากลัวมาก Attention please attention the vision outside is very bad Please hold your key เงียวๆไว้ก่อนเพราะว่าบ่สามารถจอดข้างทางได้เด้อหิมะตกหนักหลายบ่สามารถไปได้ตอนนี้อนุญาตให้ตดได้อย่างเดียวผัวบอกว่าตอนนี้สิฮักแล้วเพราะว่าเมียตดหลายรอบแล้ว Please remain in your seat Thank you นี่แหละค่ะพายุหิมะตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วการเกียร์ถนนก็ไม่ดีก็ลื่นมากนะจ๊ะขับรถยากมากคือโปรยปลายกันเข้ามา Oh my God สะดาว Thank you for technology Thank you for the radar คือแบบว่าตกหนักมากได้เรียกได้ว่าได้คลานขับได้ประมาณ40หรือประมาณ30